เมื่อภูเขาไฟระเบิดแมกมาที่แทรกดันตัวออกมาสู่ผิวโลกเรียกว่าลาวาที่เกิดการเย็นตัวอย่างรวดเร็วเกิดเป็นหินอัคนีพุที่มีผลึกแร่ขนาดเล็กมากหรืออาจไม่มีผลึกเช่นหินพามิสส่วนแมกมาที่แทรกดันตัวอยู่ในโพรงภูเขาไฟแล้วค่อยๆเย็นตัวเกิดเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนที่มีผลึกแร่ขนาดใหญ่เช่นหินแกรนิต